ไปดูพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะคะคุณผู้ชมที่พัดผ่านจังหวัดขอนแก่นค่ะส่งผลทำให้หลังคาสระว่ายน้ำถูกแรงลมพัดปลิวได้รับความเสียหายนะคะในขณะที่กำลังมีการแข่งขันบาสเกตบอลค่ะถือพวกหมูบอกไปสั่นละหลังคาสระว่ายน้ำพัดปลิวขณะที่กำลังแข่งบาสกี่ล้อหีหมายังวะเล่นได้นะสิทุ่มแล้วนะมันสิสู้เท่าไหร่ล่ะหนูมันสิไปกับสิไปนะ